แนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่หรือคนที่กำลังจะปั้นตัวใหม่จะปั้นตัวอะไรดีระหว่าง e-fit กับหงไฟเดี๋ยวคลิปนี้ไปดูคำแนะนำจากผมเลยดีกว่าและสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเนี่ยก็จะทำคลิปนี้ขึ้นมาเนื่องด้วยจากที่ผมเนี่ยได้ไปเห็นผู้เล่นคนใหม่ๆนะครับที่กำลังถามกันอยู่ว่าถ้าเริ่มเล่นตอนนี้มีให้เลือกระหว่างตัวของ e f r i t กับหงไฟเนี่ยเราควรจะเลือกทำตัวไหนดีกว่ากันครับซึ่งผมก็จะบอกเลยว่าในระหว่าง2ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่เก่งคู่แต่เราต้องดูว่าตอนนี้มันคือช่วงไหนมันมีระยะการเล่นเนี่ยที่ยังได้ยาวอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะอธิบายแบบเข้าลึกให้คุณผู้ชมได้ดูเลยนะณจุดปัจจุบันเนี่ยของเซิร์ฟเวอร์เราที่มีผู้เล่นใหม่เข้ามาเนี่ยเห็นเขาบอกว่าช่วง7วันแรกนะครับหรือ5วันแรกนี่แหละมันจะเป็นตัวของตัว e f r i t นะครับให้เราสุ่มบวกกับตัวจริงใช่ไหมแล้วหลังจาก e f r i t นะครับที่เป็นตู้อัญเชิญธรรมดาเนี่ยหรืออัญเชิญลิมิเต็ดที่เป็นตู้เลทแบบนี้ผสมกันเนี่ยมันออกไปแล้วมันจะมีในส่วนของตัวหงไฟเนี่ยมาให้เรานั้นทำต่อทีนี้เราจะเลือกทำอะไรดีระหว่างตัวของ e f r i t กับรอหงไฟในตู้ต่อจาก e f r i t ผมขอแนะนำเลยว่าถ้าเราจะเลือกปั้นณปัจจุบันเพิ่งมาเล่นใหม่เนี่ยเราเลือกกดตัวหงไฟไปเลยดีกว่า e f l i t นะครับมันดีแต่มันดีเฉพาะช่วงแรกๆสลับตอนนั้นนะมันไม่มีหงไฟคนก็ต้องเลือกปั้น e f l i t กันอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นตัวดาเมจที่สามารถแบกทีมน้ำหรือว่าจะเป็นทีมของไฟเนี่ยได้แบบสบายๆถ้าเราไม่เลือกตัวของ e f l i t ตอนช่วงแรกๆเราก็เล่นไม่รอดดังนั้นมันเลยไม่มีทางเลือกแต่ตอนนี้คุณผู้ชมที่เป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าคนที่จะย้อนกลับไปทำทั้งที่ยังไม่ได้ทำ e f l i t หรือว่าหงไฟเนี่ยเราเลือกตัวอะไรดีนะปัจจุบันก็คงจะต้องเลือกในส่วนของตัวหงไฟแล้วนั่นเองสำหรับในส่วนของ e f l i t เนี่ยมันจะเป็นตัวที่เล่นง่ายนะครับไม่ต้องมีสกิลเพย์อะไรเลยแต่ว่าตัวหงไฟเนี่ยมันเป็นตัวที่อาจจะต้องมีสกิลเพย์ในการวางสกิลอะไรแบบนี้เพื่อให้โดนหลายๆตัวมีรวบมีอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันอาจจะต่างกันแค่ตรงนี้ e f r i t ไม่ต้องมีสกิลเพย์ปล่อยให้มันใช้สกิลไปเนี่ยแล้วโดนทั้งแมปได้แต่ถ้าในเรื่องระยะยาวมันก็จะไม่สามารถสู้กับตัวหงไฟได้เพราะตัวหงไฟเนี่ยถ้าปัจจุบันนะครับมันเป็นตัวที่เบิร์ดดาเมจแรงแบบเวอร์นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวละครมันมีอมตะที่สามารถป้องกันการตายได้นะครับตายยากพูดง่ายๆเลยสำหรับตัวหงไฟนะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันเอาไปเล่นทีมมืดได้นะครับมันมีธาตุมังกรมืดกับธาตุมังกรไฟที่สามารถคุม2ธาตุนี้ได้อย่างตัวในอนาคตถ้าเราเลือกปั้นตัวของอีฟริตมาแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณผู้ชมจะโดนเลยคือมันจะซ้ำธาตุกันค่อนข้างเยอะตัวแบกอย่างตัวทันหลอดที่จะเข้าถ้าเราจะเลือกสุ่มในภายหลังเนี่ยมันก็เป็นธาตุน้ำบวกกับธาตุเขียวอยู่แล้วมันสามารถแบกธาตุน้ำได้แบบเพียวๆอยู่แล้วสำหรับตัวทันหลอดเนาะในระยะนี้ก็เลยตัดตัวของอีฟริตเนี่ยออกไปได้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ปั้นนะและในส่วนของตัวหงไฟเนี่ยมันดีจบได้เลยถึงแม้ว่าเราจะไม่มีตัวอาร์ติมิสแบบเนี้ยแน่นอนว่าเราสามารถที่จะเอาตัวของหงไฟเนี่ยไปเล่นแบกในดันมืดหรือหอมืดได้แบบสบายๆเลยนั่นเองเนาะถ้าสำหรับคำแนะนำของผมเนี่ยผมก็จะแนะนำให้ผู้เล่นใหม่นะครับทำการปัดตัวอีฟริตเนี่ยทิ้งไปได้เลยเพราะว่าตอนนี้เรามาถึงช่วงที่เราสามารถเลือกได้แล้วนะครับว่าเราจะเลือกอะไรนั่นเองเนาะไม่ใช่ว่าเราไม่มีทางเลือกแต่ตอนนี้ปัจจุบันเรามีทางเลือกแล้วเราก็จะเลือกไปที่ตัวหงไฟเลยดีกว่าถ้าถามในระยะยาวตัวมันยังคงแบกอยู่และก็ยังเป็นตัวที่ใช้งานได้ระยะยาวกว่าตัวของ e f r i t นั่นเองนะคุณผู้ชมดังนั้นผู้เล่นใหม่ตัดสินใจไม่ยากนะครับหงไฟนะถ้าฟังคำแนะนำจากผมนะคุณผู้ชมผมไม่ได้ปั้นเพราะว่ามันเป็น ID ที่เล่นมาตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับแล้วผมปั้นตัว e f r i t ไปเยอะละและทีเนี้ยผมก็ไม่สามารถปั้นตัวหงไฟได้ในช่วงนั้นมันไม่มีเพชรก็เลยแบบไม่ได้ปั้นแล้วถามว่าพี่จะปั้นต่อไหม
ไม่ได้ปั้นแล้วแหละก็คือว่าผมใช้อีฟริตเนี่ยแบกมานานจนเกินไปแล้วนะครับมันต้องแบบข้ามเจนไปแล้วในทีนี้เนี่ยหงไฟก็เลยอาจจะไม่สำคัญกับผมสักเท่าไหร่แล้วเพราะว่าผมตัดสินใจทำตัวอีฟริตไปตั้งแต่แรกๆแล้วหงไฟเนี่ยก็เลยจะต้องพลาดไปหน่อยเพราะว่าเราไม่มีทางเลือกเพราะเราปั้นอีฟริตไปแบบเต็มๆแล้วถ้าผมเลิกปั้นหงไฟมาเนี่ยเดี๋ยวอีฟริตผมจะตกกระป๋องทันทีเลยนะและณปัจจุบันอย่างตัวผมเองอ่ะผมปั้นอีฟริตจนดาวตันไปแล้วไง เวลามีตัวใหม่ๆมาแบบเนี้ยผมจะเอาแบบไม่ซ้ำธาตุแล้วนะครับอย่างเช่นตัวที่ต้องการพวกตัวทาร์ลอตผมเล่นทีมน้ำไม่ได้เล่นทีมไฟเนี่ยเราก็ไปเน้นเลือกเอาที่มันแบกได้แบบจริงๆที่เราเน้นปั้นทีมนั้นแบบจริงๆดีกว่านั่นเองแต่สำหรับคุณผู้ชมที่เป็นผู้เล่นใหม่ยังไงคุณก็ต้องเลือกนะครับระหว่างตัวของตัวอีฟริตกับตัวของหงไฟว่าเราจะเลือกตัวไหนแต่ถ้าสำหรับคำแนะนำจากผมเนี่ย ผมก็แนะนำให้เลือกในส่วนของตัวเนี่ยหงไฟแบบเน้นๆเลยดีกว่าเพราะว่าผมมีหงไฟเนี่ยที่อยู่ในช่วง1 ดาวม่วงลองเอาไปเล่นดูเว้ยแม่งโคตรเก่งอ่ะคุณผู้ชมยังไม่ได้ปลดดาวยังไม่ได้ทำอะไรให้มันเยอะแยะแต่มันเก่งมากแต่ก็อย่างว่าแหละผมเองก็ดูเทียร์ของเซิร์ฟเวอร์นอกแบบเนี้ยมันค่อนข้างตรงนะครับเพราะว่าตัวละครของหงไฟเนี่ยมันอยู่ต่างระดับกับตัวอีฟริตเลยในช่วงเลด หงไฟสกิลมันก็ดีจริงนะครับในส่วนของพวกสกิลอันติเมตแบบเนี้ยใช้แบกได้แบบระยะยาวดังนั้นคุณผู้ชมถ้าไม่มีทั้ง2ตัวนี้เลือกเอา1ตัวนะครับว่าจะไปตัวไหนถ้าอยากได้ระยะยาวให้ไปหงไฟนั่นเองคุณผู้ชมแต่ปัจจุบันผมคงไปตัวหงไฟไม่ได้แล้วเพราะว่าผมใส่สุดกับตัวอีฟริตเพราะว่าผมเล่นตั้งแต่วันเปิดเกมแรกๆเลยก็เลยไม่มีทางเลือก เลยต้องปั้นในส่วนของน้องตัวอีฟริตเนี่ยมาเป็นตัวแบกนั่นเองนะครับคุณผู้ชมดังนั้นก็จะเป็นประมาณนี้เลยคือแบบใครที่เล่นทีมไฟนี่ขาดบ่ได้เด้อถ้าเป็นตัวของหงไฟเนี่ยเพราะว่าตัวละครมันแบบเก่งอะถ้าเอาไปเล่นกับทีมมืดยิ่งแบกได้ใหญ่เลยนะครับเล่นได้2ธาตุแบกได้2ธาตุแต่ถ้าสำหรับคนที่เล่นทีมน้ำก็ตัดสินใจได้ง่ายๆไปตัวของอีฟริตนั่นแหละจบเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าจะเล่นทีมไฟอะไรแบบเนี้ยก็ไปตัวของหงไฟไปเลยนะครับไม่ต้องมาตัวอีฟริตนะมันก็จะมีข้อแตกต่างเนี่ยอยู่ตรงจุดเนี้ยแค่ประมาณนี้นี่แหละที่เราจะเลือกมันและตัดสินใจถ้าไม่ได้เล่นไฟนะครับก็เลือกอีฟริตไปเลยเพราะเราเล่นน้ำอะไรแบบนี้แต่ถ้าคุณเลือกปั้นมังกรไฟแบบนี้คุณเลือกตัวของหงไฟไปเลยจบเรื่องนะครับเล่นได้ระยะยาวด้วย แล้วในอนาคตเนี่ยมันสามารถเอาไปเล่นกับทีมมืดที่เป็นทีมเมตาในอนาคตหรือว่าในช่วงเลทได้นั่นเองคุณผู้ชมดังนั้นนะครับสำหรับคำแนะนำของผมเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนั่นเองเนาะคุณผู้ชมตัดสินใจทำกันได้แบบง่ายๆแต่มันก็ดูจะไม่ง่ายตรงที่ถ้าเราเลือกต่อให้มันเป็นหงไฟระยะยาวกว่าแต่เราไม่เล่นมังกรไฟเนี่ยมันก็เอามาเล่นไม่เต็มที่อยู่ดีนะครับดังนั้นตัดสินใจแล้วดูที่มังกรเราด้วยว่าเราจะเลือกปั้นมังกรไหนแบบเป็นหลักๆที่เราจะเน้นๆนั่นเองคุณผู้ชมถ้าเลือกมังกรน้ำเงินนะครับหรือมังกรฟ้าเนี่ยให้เลือกตัวอีฟริตไปเลยจบเรื่องนะครับมันเน้นรีคูลดาวน์แบบปล่อยสกิลทีแต่ถ้าเราเลือกเล่นเป็นมังกรไฟให้เลือกตัวหงไฟไปเลยจบเรื่องใช้ได้ยาวๆคุมหอมืดในช่วงเลทเกมได้ด้วยนั่นเองก็สำหรับคลิปนี้นะครับคงไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนละเนาะสวัสดีครับ